วัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเจออาการแบบนี้เตรียมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ได้เลยครับแบตเตอรี่นะครับถือเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งในการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อใช้ในการเดินทางซึ่งส่วนใหญ่นะครับมันจะมีอายุการใช้งานตั้งแต่1ปีครึ่งจนถึง3ปีขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานนะครับจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าแบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบบแห้งหรือแบบเปียกมักจะมีสัญญาณเตือนก่อนที่แบตเตอรี่จะหมดคล้ายๆกันนะครับมาดูกันดีกว่าครับว่าสัญญาณเตือนแบตเตอรี่มีปัญหามีหลักๆอยู่อะไรบ้างพักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบและรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งสนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ 1. เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์จะรู้สึกเครื่องยนต์ไม่ค่อยมีกำลังสตาร์ทติดยากกว่าที่เคยเป็น 2. หลังจากจอดรถดับเครื่องแล้วทิ้งไว้สักครู่หรือดับเครื่องเสร็จแล้วสตาร์ทใหม่ทันทีรถจะสตาร์ทติดยากต้องพยายามสตาร์ทหลายๆครั้งถึงจะติด 3. ไฟส่องสว่างด้านหน้ารถยนต์ไม่ค่อยสว่างเท่าเดิม 4. ระบบล็อกประตูและการทำงานของกระจกไฟฟ้าช้าลงกว่าปกติอืดๆไม่เร็วเหมือนเดิม 5. แบตเตอรี่แบบเปียกน้ำกลั่นหมดเร็วกว่าเดิมต้องเติมถี่และบ่อยขึ้น 6. ถึงขั้นต้องพ่วงแบตเตอรี่เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ในการสตาร์ทรถยนต์เพราะสตาร์ทรถไม่ติดเมื่อไหร่ที่อาการเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นให้คุณเตรียมตัวเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ได้เลยยิ่งเร็วยิ่งดีเพราะไม่แน่ใจว่ามันจะไปหมดกลางทางที่ไหนและเมื่อไหร่หากเจอแจ็คพอตในขณะที่มีธุระเร่งด่วนมากๆจะหงุดหงิดทีเดียวเลยครับเป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ